ต่อไปนะคะจะเป็นการลงบันทึกลูกค้ามุ่งหวังนะคะเมื่อกี้คุณลูกค้าได้จองรถไว้แล้วแล้วก็นัดทำสัญญาเรียบร้อยแล้วนี่จะลงข้อมูลลูกค้ามุ่งหวังนะคะอันนี้ก็คือลูกค้าพร้อมรับรถเลยจะลงเป็นฮอตนะคะรับรถภายใน15 วันเดี๋ยวพรุ่งนี้ลูกค้าก็จะนัดเซ็นสัญญานะคะโอเคหลังจากวันนั้นก็จะโทรติดตามคุณลูกค้าเพื่อติดตามเรื่องเอกสารแล้วก็เรื่องสัญญาไฟแนนซ์นะคะสวัสดีค่ะคุณลูกค้าค่ะทางเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ของ TTB ได้ติดต่อไปเซ็นสัญญาหรือยังคะเอกสารครบใช่ไหมคะจะมีบัตรประชาชน4แผ่นทะเบียนบ้าน4แผ่นแล้วก็สเตทเมนต์6 เดือนพร้อมกับใบรับรองเงินเดือน1 ชุดครบใช่ไหมคะค่ะเจ้าหน้าที่จะเข้าไปเซ็นสัญญากับคุณลูกค้าเวลา 9 โมงของพรุ่งนี้เช้านะคะค่ะถ้ายังไงถ้าเซ็นเอกสารเรียบร้อยแล้วจะรีบโทรแจ้งผลกับคุณลูกค้านะคะค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะยูโทรกับอินจีนะคะคุณสุภาษาคะก็คือผลอนุมัติไฟแนนซ์อนุมัติแล้วนะคะคุณลูกค้าแจ้งว่าจะรับรถเป็นวันที่12เลยใช่ไหมคะค่ะเวลา 9 นาฬิกานะคะที่โชว์รูมนะคะค่ะก็คือวันรับรถนะคะคุณลูกค้าเตรียมในส่วนของวันรับรถเนาะคุณลูกค้าจะมีค่าใช้จ่ายในเงินดาวน์ 150,000 บาทนะคะแล้วก็ค่ามัดจำป้ายแดง 3,000 นะคะยอดวันรับรถจะอยู่ที่ 153,000 บาทนะคะค่ะคุณลูกค้าสะดวกจ่ายเป็นแบบเงินสดหรือแบบจะโอนเข้าบัญชีบริษัทคะจ่ายเป็นเงินสดนะคะค่ะเดี๋ยวถ้ายังไงนะคะพรุ่งนี้วันที่12 9 โมงเช้าพบกันที่โชว์รูมนะคะเดี๋ยวถ้ายังไงหนูแต่งรถเรียบร้อยยังไงหนูถ่ายรูปส่งให้ดูก่อนนะคะค่ะเดี๋ยวพบกันพรุ่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ